นี้เราอยู่ที่สถานีทุ่งสงห้องฝั่งโน้นเป็นถนนวิภาวดีรังสิตสถานีต่อไปบางเขน The next station is บ้านครับ บางเขน Station โรงดอนเมืองกำลังทำคลิปอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงถึงเราจะใส่เสื้อสีชมพูแต่เราก็ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง รถไฟกำลังจะถึงสถานีบางเขน We will be arriving shortly at บางเขน Station ไปถึงยังด้วยนะบางทีอะไร นะ บันแผลก็มาด้วย เก็บพุงหน่อยเก็บพุงหน่อยเอาพุงยื่นออกมาทำไมล่ะ ทางด้านซ้าย เอาพุงชี้หน้าผมทำไมล่ะ Doors will open on the left เก็บพุงหน่อย side แผล of the ก็มา train ด้วย ดูเอาพุงชี้หน้าผมใหญ่เลยอ่ะ นะ ลงดอนเมืองพี่น้องถึงเราจะใส่เสื้อสีชมพูแต่ว่าเราขึ้นสายสีแดง สวัสดีครับท่านแผลก็มาไปกรุงเทพเทียบมีท่านแผลให้เราเดินตรงไหนเราจะเป็น เลยจะไปจับคุณหน่อยปาที่ เดิน ปาที่เอาไว้พวกน้องแกเคยขึ้นแต่สาย ตาม เคยขึ้นแต่รถไฟดีเซลลาววันนี้ ตาม ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงไร้ส่วนเหรอไร้ส่วนเหรอ ไม่สูแล้ว หันกล้องมาหน่อยดิหันกล้องมา อะไร หันกล้องหาผมบ้างนี่ลูกตาแนวบอลตุ๊กแค่ นี่ นี้ สองคนตอนนี้อยู่ ทัน บนรถไฟ ไป สีแดง มาแล้ว อยู่บนตรงไหน สถานีต่อ ร ไป ถไฟฟ้าสายสีแดง วัดเสมียนนารี เราไม่ได้ห้ามบันทึกภาพนะไม่ได้ห้ามห้ามโบราณโดนไล่ลง เฮ้ยแต่ตรงข้ามรถไฟสวนดูถ่ายฝั่งโน้นอ่ะถ่ายบรรยากาศป่ะฝั่งโน้นอ่ะ รถไฟกำลังจะถึงสถานี วิว วัดเสมียนนารี We will ผม be ถ่าย arriving วิวข้างนอกอ่ะ อ้าวรถไฟจริงไม่ใช่รถไฟปลอม ของแท้ของแท้ บอกรถไฟจริงเหรอวะน้องซีโออาซีโออาก็ยิงอยู่ไหนยิงบ้านว่าอะไร ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left hand side of the train ไม่รู้เหรอ ไหน นี่ นี่วาวา เออ นินจา เหรอนะครับ นินวา ติ๊กเกอร์ก่อนมาบอกให้สู้ สถานีไหนนั่นอ่ะ ๆดู โอ้วัดเสมียน จะมีอะไรบอก ตอนนี้เราก็ถึงสถานีวัดเสมียนไม่เคยนั่งรถไฟหยอดเหรียญก็ไม่ถูกนี่ไง นี่ไงรถสายสีแดง เขาก็จะมีเก้าอี้สีแดงนะฮะ ได้จัดทุกคาม เห็นไหม จัดทุกคาม เออไม่ใช่ เม็ดมะม่วง รถไฟสีแดงบอกก็แดงอยู่เนาะ เราเพิ่งออกจากสถานีวัดเสมียน รถไฟ จตุจั ฟ้าก ร ชาน The next station สีแด is ง เราจะดูจักแล้วท่านผู้ชมครับ Station เราถึงจตุจักรอีกสถานีต่อไปเราก็จะลงสถานีกรุงเทพอภิวัตรครับผมมากับนงดอนเมืองนะครับผมเดี๋ยวลุงนงก็จะเหมาแท็กซี่ไปต่อ ใหญ่มาก ยังไม่ถึงไหนละถึงแล้วแป๊บเดียวแท็กซี่มอเตอร์ไซค์ถึงหรือเปล่าผม แล้วไวมากเนาะ สายสีแดงเก้าอี้ก็จะสีแดงท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองจตุจักรสถานีจตุจักร ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the คน train. ละห้องตั้งแต่วิ่งวิ่งข้าว เตรียมตัวนะเราจะลงสถานีต่อไป เดี๋ยว อย่าเลยเลยขาดเดี๋ยวประตูไม่เปิดให้เรายุ่งนะ เฮ้ยลงเปิดได้ไงโอ้ สถานีจตุจักร ยิงจับจับแล้วดูลุงลงครับไลฟ์สดอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงเดี๋ยวเราก็จะไปลงสถานีต่อไป สถานีต่อไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร The next station is กรุงเทพอภิวัตร Central Terminal Station เฮ้ยน้ำอะไรน้ำอะไรก่อนเฮ้ยฝนตกอ่ะ อ๋อ แม่ฝนตกป่ะน้อยมากเลย รถไฟฟ้าสายสีแดงจะมารวมกันอยู่ตรงนี้พี่น้องหมอชิด2ฝั่งโน้นหมอชิด2นะครับไร้กาดมากลุงนงไร้สดเฉยเลย สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร อ้าวลงแล้วครับผมลงแล้วถึงแล้ว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยน พอดีเลยครับผมได้8นาที สายตะวันตกและรถไฟฟ้ามหานคร เราไปด้วยกันนะลงไปด้วยกันเราจะไปอย่างไร กรุง ต่อ เทพอภิวัตร เราจะนั่งแท็กซี่หรือเราจะนั่งอะไรยังไม่รู้ Station Terminal Station สงสัย Thank จะ you นั่ง for แท็ก using ซี่ our นะ service. Passengers can interchange between Swansea, Blue Line, and Lee Station. คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม งานเข้าแล้ว